น้ำตาแห่งความเสียใจที่ไม่ได้แชมป์ลีกเมื่อคืนนี้ของชิลบริงแฮมนะครับสงสารจับใจครับชิลบริงแฮมร่ำให้นะครับปัดกล้องหนีไม่อยากให้เห็นมุมอ่อนแอของเขานะครับจูดบริงแฮมครับซูเปอร์สตาร์พรสวรรค์ของสีเหลืองบรูซเซลดอนมูลเนี่ยเอามือปัดกล้องทีวีไปอีกทางไม่อยากให้จับภาพขณะที่ตัวเองกำลังโชว์ความอ่อนแอร้องไห้ให้กับความผิดหวังที่ต้องพลาดแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้แถมไม่พอวันปิดฤดูกาลด้วยนะครับก่อนลงสนามดอร์ทมุนด์มีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี2012เมื่อมีคะแนนนำแชมป์เก่าอย่างเสือใต้ไบเยอร์ในอยู่2คะแนนแต่สุดท้ายครับเรื่องเหลือเชื่อมันก็เกิดขึ้นครับดอร์ทมุนด์สะดุดขาตัวเองปล่อยให้ไมค์โซน5บุกมานำตั้งแต่2-0ในช่วง25นาทีแรกนะครับต้องเหนื่อยไล่ตามไปจนเกมที่ผลเสมอ2-2นะครับขณะที่เสือใต้ไบเยิร์นก็มีดราม่าครับกว่าที่พวกเขาจะได้ประตูชัยชนะโคโลน 2-1 เนี่ยต้องลุ้นเหนื่อยจนถึงนาทีที่89ทำให้จบฤดูกาลนี้ทั้ง2ทีมแต้มเท่ากันที่71คะแนนครับแต่เป็นไบเยิร์นของชูเคิลครับที่ได้ชูถาดแชมป์เพราะประตูได้เสียดีกว่าหลังจบเกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่าชูดบริงแฮมครับผิดหวังอย่างที่สุดพยายามเดินหนีกล้องที่ตามจับภาพเขาก่อนทนไม่ได้ครับใช้มือผลักกล้องลงพื้นปิดกลั้นไม่ให้เห็นน้ำตาแห่งความเสียใจดาวรุ่งวัย19ปีอย่างบริงแฮมครับเล่นให้กับดอร์ทมุนด์เป็นฤดูกาลที่3ผลงานน่าประทับใจต่อเนื่องครับโดยในฤดูกาลนี้ลงเล่นไป42นัดทุกรายการทำได้ถึง14ประตูและเขากำลังมีข่าวว่าจะเตรียมย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าที่ค่าตัวไม่น่าจะต่ำกว่า100ล้านปอนด์สำหรับจูดบริงแฮมนะครับก็เสียใจด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ที่ไม่ได้แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมันพลาดแบบพลาดมหาเลยครับไปปล่อยให้ไมค์05มานำก่อน2-0นะครับมันยากนะครับโอ้โหจะอยู่ในมืออยู่แล้วครับแชมป์ครับแต่สุดท้ายคุณก็ต้องเสียให้กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกไปสำหรับเสือเหลืองบอรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเหตุการณ์นี้คงจะจำกันไปอีกนานเลยนะโอ้โหวันนี้ครับเสียใจจริงๆฮะ